สวัสดีค่ะวันนี้มานำเสนอเรื่องสุภาษิตสำนวนไทยเรื่องกันเลยนะคะข้อหนึ่งคดในข้องอในกระดูกหมายถึงมีสันดานคดโกงข้อสองคนรักเพราะผืนหนังคนชังเพราะผืนเสื่อหมายถึงคนรักมีน้อยคนชังมีมากข้อสามพบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อหมายถึงคนรักมีน้อยคนชังมีมากข้อสี่คมในฝักหมายถึงมีความรู้มีความสามารถแต่เมื่อยังไม่ถึงเวลาก็ไม่แสดงออกมาให้เห็นข้อห้าฟ้าน้ำเหลวหมายถึงไม่ได้ผลตามต้องการข้อหกความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหมายถึงมีความรู้มากแต่ไม่รู้จักเอาความรู้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ข้อเจ็ดคางคกขึ้นวอหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดีได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัวข้อแปดตัวแก่ชอบกินหญ้าอ่อนหมายถึงชายสูงอายุที่ชอบผู้หญิงรุ่นสาวข้อเก้าฆ่าความยาเสียดายพิษหมายถึงทำการใหญ่ไม่ควรตระหนี่ข้อสิบไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ความหมายคือคนสองคนต่างคนต่างเห็นหรือรู้เรื่องเดิมหรือรู้ความในกันดีแต่คนอื่นอาจไม่เห็นหรือไม่รู้เรื่องของคนสองคนนี้เลยข้อ11วงเข็มในมหาสมุทรหมายถึงทำผิดที่สำเร็จได้ยากข้อ12งอมืองอตีนหมายถึงเกียจค้านไม่สนใจขวนขวายการทำงานข้อ13เงยหน้าอ้าปากหมายถึงมีฐานะดีแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมพอทักเทียมเพื่อนๆข้อ14จับแพะชนแกะหมายถึงบางอย่างขอไปที่ไม่ได้อย่างนี้ก็อย่างนั้นเข้ามาแทนเพื่อให้ล่วงไปข้อ15จับเสือมือเปล่าหมายถึงแสวงหาผลประโยชน์โดยตัวเองไม่ต้องลงทุนข้อ16จุดใต้ตำตอหมายถึงพูดหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งบังเอิญไปโดนเจ้าตัวโดยที่ผู้พูดไม่รู้ตัวข้อ17ชนะผิดหลังหมายถึง
ความชั่วเป็นความผิดที่ยังติดตัวอยู่ข้อ 18 ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านหมายถึงชักนำศัตรูเข้าบ้านข้อ 19 ชักไปเพื่อเรื่องเสียหมายถึงพูดหรือทำของขวางให้การสนทนาหรือการงานขอยออกนอกเรื่องไปข้อ 20 ชักในน้ำทั้ง5หมายถึงพูดจาหวานล้อมยกยอบุญคุณเพื่อขอสิ่งที่ประสงค์ข้อ 21 ชักหน้ามาถึงหลังหมายถึงมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายข้อ 22 ช้าๆได้พระเล่มงามช้าๆได้พระ2 เล่มงามหมายถึงค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วจะสำเร็จผลข้อ 23 ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดในมิตรหมายถึงความชั่วคือความผิดร้ายเป็นความผิดร้ายแรงที่คนรู้ทั่วกันแล้วจะปิดอย่างไรก็ไม่มิดข้อ 24 ชิงชุบก่อนทำหมายถึงทำสิ่งที่ยังไม่สมควรแก่วันหรือยังไม่ถึงเวลาซึ่งหมายถึงการลักลอบไปเสียกันก่อนแต่งงาน25 ชุดมือเปิดหมายถึงช่วยประโยชน์จากคนอื่นโดยไม่ได้ลงทุนลงแรง26 ซื้อควายหน้านาซื้อผ้าหน้าปกซื้อควายหน้านาซื้อผ้าหน้าหนาวหมายถึงซื้อของไม่คำนึงถึงการเวลาย่อมได้ของแพงทำอะไรไม่เหมาะกับการเวลาย่อมได้รับความเดือดร้อนข้อ 27 เต้าหูงูหมายถึงคนแก่หรือคนมีอายุมากที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือกลอุบายหลอกเด็กผู้หญิงในทางการมัน28 ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่หมายถึงให้รู้จักพิจารณาลักษณะบุคคลหรือผู้หญิงที่จะเลือกเป็นผู้ครอง29 ติดดอกไม้ร่มต้นหมายถึงเคยทำบุญกุศลร่วมกันมาแต่ชาติก่อนจึงมาอยู่ร่วมกันในชาตินี้30 เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดหมายถึงประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัย31 ได้ทีขี่แพะไล่หมายถึงซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำ32 รอโจรหมายถึงจำเป็นที่จะต้องยอมเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่มีทางเลี่ยงข้อ 33 ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หมายถึงตกอยู่ในที่คับขัน
อย่างไรก็ไม่เป็นอันตรายข้อ34ตบมือข้างเดียวไม่ดังหมายถึงทำอะไรไปเดียวไม่เกิดผลข้อ35ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหมายถึงให้รู้จักฐานะของตนเลือกเจียมตน36ตัดช่องน้อยแต่พอตัวหมายถึงเอาตัวรอดแต่ผู้เดียว37ตัดไฟต้นลมตัดไฟหัวลมหมายถึงตัดต้นเหตุเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามต่อไป38ตัดหางปล่อยวัดหมายถึงตัดขาดไม่เกี่ยวข้องไม่เอาเป็นธุระต่อไป39ต้มน้ำพริกละลายแม่น้ำหมายถึงลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุน40ตีตนก่อนไข้ตีตนตายก่อนไข้หมายถึงกังวลทุกข์ร้อนหรือหวาดกลัวในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น41ตีนถีบปากกัดหรือบางทีเราจะได้ยินว่าปากกัดตีนถีบหมายถึงมานะพยายามทำงานทุกอย่างเพื่อปากท้องโดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยาก42ตีวัวกระทบคาดหมายถึงโกรธคนหนึ่งแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ไล่ไปรังควานอีกคนหนึ่ง43เรียกค่อมหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยหรือยากจนแต่รับภาระเลี้ยงดูคนที่มีฐานะเช่นตนอีก44แปลงร่มใบหมายถึงมีผิวเป็นรอนใหญ่ในวัยสาว45จมน้ำลายรถฟ้าหมายถึงประทุษร้ายต่อสิ่งที่สูงกว่าตนตัวเองย่อมได้ผลร้าย46ถอนรากถอนโคนหมายถึงทำลายให้สิ้นเส้นหนาม47ถี่ลอดตาช้างทางลอดตาเลนหมายถึงดูเหมือนรอบครอบถี่ถ้วนแต่ไม่รอบครอบถี่ถ้วนจริง48เทน2 บาทหมายถึงคนที่ทำอะไรตามเขาทั้งที่ไม่รู้เรื่องราว49ซับในดินสิงในน้ำหมายถึงสิ่งที่มีอยู่หรือเกิดตามธรรมชาติอันอาจนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้50ความไม่รู้ร้อนหมายถึงเฉยเมยไม่กระตือรือร้นไม่สะดุ้งสะเทือน51ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปหมายถึงทำคุณแต่กลับเป็นโทษทำดีแต่กลับเป็นร้าย52ทำนาบนหลังคนหมายถึงหาผลประโยชน์ใส่ตนโด
ยกดรีดผู้อื่น53ทำบุญเอาหน้าหมายถึงทำบุญเพื่ออวดผู้อื่นไม่ใช่ทำด้วยใจบริสุทธิ์54เชือกเอาเหล่ากอหมายถึงเชื้อสายวงศ์ตระกูลที่สืบเนื่องต่อกันมาวันนี้เราก็จบเรื่องราวเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคือสำนวนสุภาษิตของไทยเพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้ามีอะไรที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆติดตามได้ทางช่องนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้ารักกดแชร์และกดติดตามขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย